เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องปโตทสูตรว่าโดยความการที่บุคคลจะปรารภความเพียรอย่างแยบคายในที่นี้นะความเพียรเนี่ยไม่ใช่ความเพียรธรรมดาเป็นความเพียรที่มีความเชื่อมโยงซึ่งมาจากสังเวชสลดใจถ้าถ้าคนเราจะปรารภความเพียรเนี่ยจะต้องสลดใจก่อนไหมบางคนก็สลดใจบางคนก็ไม่สลดใจถ้าสลดใจนี่ก็น่าจะเป็นตสังขาริกสลดใจก่อนแล้วก็เริ่มตั้งความเพียรอันนี้เรียกว่าเป็นตสังขาริกคือมีเหตุจูงใจให้สลดใจแล้วก็ทำความเพียรแต่ถ้าไม่สลดใจก็ทำความเพียรได้ก็มีหลายแบบยกตัวอย่างเช่นสลดใจเดี๋ยวเริ่มทำความเพียรอย่างกาเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเห็นเทวรูปเทวทูตทั้งสี่คนแก่คนเจ็บคนตายอย่างเงี้ยสลดใจไหมเป็นคนแก่สลดใจเป็นคนเจ็บก็สลดใจเป็นคนตายก็สลดใจเห็นสมณะก็เห็นทางออกแล้วสลดใจยังไงสลดใจว่าโอ้คนเราทำไมต้องมาเจ็บต้องมาแก่ต้องมาตายเราก็ต้องเจ็บต้องแก่ต้องตายหรือเนี่ยก็คือได้การชักชวนแล้วชักชวนใครชักชวนน่ะก็นายชนะเนี่ยคือเป็นจริงๆแล้วนายชนะก็ไม่ได้ชักชวนอะไรอ่ะเพียงแต่ว่าเขาก็ตอบไปตามเหตุตามปัจจัยที่เจ้าชายสิทธัตถะถามท่านก็ตอบไปตามความจริงเนี่ยตอบตามความซื่อคนที่ซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนี่ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังความจริงพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยไม่ประสงค์ให้เจ้าชายออกบวชเลยประสงค์จะให้เจ้าชายครองราชสมบัติแทนนี่ก็เป็นความธรรมดาของพ่อของแม่ที่อยากจะให้ลูกได้สืบทอดทรัพย์มรดกของตนต่อไปแต่พระเจ้าสุโธทนะก็ไม่ทราบว่าถ้าท่านเจ้าชายเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมันจะดียังไงคือเขายังไม่เห็นว่าถ้าเจ้าชายตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วมันจะยังไงต่อเนี่ยเขาไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้จักพระพุทธเจ้าด้วยกันแหละหรือว่าเขาก็รู้แต่ว่าเขาไม่ปรารถนาให้ลูกชายบวชอันนี้ก็เป็นธรรมดาแต่ว่าเจ้าชายก็บวชจนได้แล้วนี่เดี๋ยวก็บอกว่าสลดใจก่อนเจ้าชายสลดใจก่อนหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเขาเรียกว่านิพพิทานิพพิทายานเกิดขึ้นแรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้
ไม่ได้เกิดนิพพิทายานแต่อย่างใดแต่พอเมื่อเห็นเนี่ยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะคืออะไรก็ได้รับคำอธิบายจากนายชนะซึ่งเป็นสหชาติก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิดนะนายชนะนี่ก็ผลที่สุดก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันแสดงว่าท่านก็บำเพ็ญบารมีมาตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่เป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะบรรลุหมดเช่นอนางพิมพาอานนท์กาลุทายีแล้วก็นายชนะมีมีสี่นะที่เป็นคนน่ะมีสี่ก็บรรลุหมดเป็นพระอรหันต์หมดก็แสดงว่าท่านก็บำเพ็ญบารมีมาเป็นชาติสุดท้ายแล้วเหมือนกันส่วนม้านั่นก็ไม่ได้บรรลุไม่ได้แล้วก็ต้นโพก็ยังเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าจนถึงวันนี้ต้นโพแล้วก็ขุมทรัพย์ทั้งสี่นี่ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ทั้งสี่เนี่ยนะที่เป็นที่เกิดพร้อมพระพุทธเจ้าเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าในอธิบายเขาอธิบายว่าเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วขุมทรัพย์ทั้งสี่นั้นก็อันตรธานหายไปแต่อาตมามีความคิดเออาจจะคิดเองก็ได้นะอันนี้เป็นข้อวิเคราะห์ไม่ได้อ้างอิงตำรับตำราอะไรเพียงแต่ว่าอาศัยเหตุผลคิดเองโยมก็ลองพิจารณาดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมขุมทรัพย์ทั้งสี่ทิศของเจ้าชายทิฏฐะไม่ได้หายไปไหนหรอกก็อยู่ในปัจจุบันนี่แหละปัจจุบันนิยมจะเห็นไหมว่าโบสถ์ศาลาโบสถ์ศาลาวัดวาอารามในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่น้อยนะคิดมูลค่านี่ไม่ใช่น้อยเลยเป็นร้อยล้านพันล้านรวมกันหมดนะทั้งประเทศไทยตั้งแต่เริ่มมาโน่นเลยถ้าพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างเจดีย์84,000แล้วก็สร้างมาเรื่อยวัดวาอารามสร้างมาเรื่อยมาปัจจุบันประเทศไทยวัดวาอารามใหญ่โตโมโหลานทั่วไปหมดทรัพย์นี้มาจากไหนก็คือของพระพุทธเจ้านั่นแหละมันก็ผุดขึ้นมาเองมากบ้างน้อยบ้างมันก็มาสร้างคือมันแปรรูปเป็นศรัทธานะแปรรูปเป็นศรัทธาว่าคนศรัทธาเริ่อมใสในพระพุทธเจ้าจึงได้สร้างวัดวาอารามขึ้นมาพระมหากษัตริย์ก็สร้างวัดใหญ่หน่อยประชาชนธรรมดาคนอหบดีก็สร้างเล็กลงมาประชาชนธรรมดาก็สร้างวัดเล็กๆอย่างนี้เป็นต้นทรัพย์นี่มาจากไหนทรัพย์ก็ของพระพุทธเจ้านั่นแหละมันก็ค่อยๆผุดขึ้นมาจากศรัทธาที่พุทธศาสนิกชนนั้นมีความเชื่อในพระพุทธเจ้าเขาเชื่อในพระพุทธเจ้านะเขาถึงได้สร้างวัดเนี่ยถ้าเขาไม่มีศรัทธาความเชื่อนะเขาก็คงไม่สร้างวัดวาอารามแล้วก็พอสร้างขึ้นมาแล้วก็มีคนบำรุงต่อนะลูกหลานเขาก็บำรุงต่อถึงแม้ว่าลูกหลานเขาไม่ได้บำรุงก็มีญาติโยมแถวนั้นอ่ะบำรุงต่อบางคนไกลๆมาไกลๆก็มีก็แล้วแต่เหตุปัจจัยก็นี่แหละถึงบอกว่าขุมทรัพย์ของ
เจ้าชายสิทธัตถะนี่ที่เกิดมาพร้อมพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้หายไปไหนหรอกก็อยู่คู่พระพุทธศาสนาต่อไปจนกว่าพระพุทธศาสนาจะอันตรธานหายไปเหมือนกับต้นโพนั่นแหละต้นโพก็อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาจนกว่าพระพุทธศาสนาจะอันตรธานหายไปแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุก็เช่นเดียวกันปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ยังปรากฏให้เห็นอยู่นะพระพุทธเจ้าก็ทำนายไว้แล้วนะพระบรมสารีริกธาตุเมื่อถึงเวลาก็จะรวมกันที่มีอยู่ในกระจัดกระจายไปทั่วพื้นปฐพีเนี่ยเมื่อถึงเวลาก็จะรวมกันเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาครั้งสุดท้ายแล้วก็อันตรธานหายไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแต่ว่าพระสูตรในวันนี้อ้างอิงการถึงความสลดใจแล้วเริ่มตั้งความเพียรโดยอุบายอันแยบคายสูตรนี้ชื่อว่าปโตทสูตรปโตทสูตรถ้าแปลตามศัพท์ก็แปลว่าปตักญาติโยมก็คงจะรู้ถ้าพูดถึงปตักนี่ก็คงจะรู้จักกันดีปตักเนี่ยก็คือไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยที่ยาวๆเขาฝังเหล็กแหลมๆอยู่ตรงปลายแล้วก็เอาไว้ฝึกม้าฝึกโคถ้าเป็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็จะมีปตักนะคือเป็นอาวุธชนิดหนึ่งเอาไว้อ่าเอาไว้ทิ่มแทงเนี่ยโคเนี่ยเช่นว่าควายไถนาเนี่ยนะพอมันไม่เดินก็ปตักแทงมันก็เดินให้มันเดินอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นไม้ยาวๆฝังเหล็กแหลมไว้ตรงปลายเรียกว่าปตักปโตทะนี่แปลว่าปตักในสูตรนี้เขาเปรียบเทียบเหมือนม้าอาชาไนเนี่ยมันฉลาดพอมันเห็นเงาประตักเนี่ยเขาอุปมา4 ข้อด้วยกันม้าฉลาดเนี่ยม้ามีหลายระดับม้าฉลาดอันดับหนึ่งเลยตัวนี้ฉลาดมากข้อความในพระไตรปิฎกอ้างอิงพระไตรปิฎกอังคุตรนิกายจตุกานิบาตเล่มที่21หน้าที่172ข้อที่113ปโตทสูตรข้อความในพระไตรปิฎกว่าภิกษุทั้งหลายม้าอาชาในพันดี4 ประเภทมีปรากฏอยู่ในโลกม้าอาชาในพันดี4 ประเภทมีอะไรบ้าง1ม้าอาชาในพันดีบางตัวพอมองเห็นเงาประตักเจ้าของเนี่ยถือประตักเนี่ยเห็นเงามาแล้วนะยังไม่ได้เห็นประตักนะแค่เห็นเงานะเห็นเงาประตักก็รู้แล้วว่านายสารถีผู้ฝึกโคเนี่ยถือประตักมาแล้วเราจะฝึกให้เราทำอะไรวันนี้นายสารถีผู้ฝึกโคก็บอกให้ทำโน่นทำนี่บอกให้ยกเท้าซ้ายยกเท้าขวาเดินหน้าย่องย่ำเต้นอะไรก็ทำตามถ้าฝึกดีก็จะไม่โดนประตักแทงว่าง่ายบอกให้ทำอะไรก็ทำก็จะไม่โดนประตักแทงเนี่ยม้ามันฉลาดบอกให้ทำอะไรก็ทำไม่ดื้อก็ไม่โดนประตักแทงม้าอาชาในเพศที่2แค่เห็นเงาก็ยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรยัง
ยังไม่กลัวนะเขาประตักแล้วง้างประตักแล้วก็ยังไม่กลัวยังไม่รู้สึกต้องโดนประตักทิ่มลงไปผิวๆนะทิ่มลงไปที่ผิวผมขนนะก็ถึงจะยอมทำตามม้าประเภทที่สามง้างประตักแล้วก็ไม่กลัวทิ่มไปผิวเบาๆก็ไม่กลัวต้องทิ่มแรงๆให้ทะลุผิวหนังเข้าไปเลยอืมทะลุผิวหนังเข้าไปเลยถึงจะยอมยอมทำตามม้าประเภทที่สี่ง้างประตักได้ก็ไม่กลัวทิ่มค่อยๆก็ไม่กลัวทิ่มทะลุผิวหนังไปก็ไม่กลัวต้องทิ่มแรงๆไปจนถึงกระดูกนะเจ็บถึงจะยอมทำตามนี่ม้าอาชนัยสี่ประเภทพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนบุรุษอาชนัยผู้เจริญบุรุษอาชนัยผู้เจริญก็คือผู้ฉลาดโยคีนี่โยคีผู้ปฏิบัติบุรุษอาชนัยผู้เจริญโยคีภิกษุณีบาจกบาติกาบริษัทสีเนี่ยผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยประเภทที่หนึ่งในที่นี้พระพุทธเจ้าใช้คำว่าบุรุษอาชนัยผู้เจริญหมายถึงโยคีผู้ปฏิบัติวิปัสสนาอธิบายขยายความนะบางคนในโลกนี้ฟังข่าวว่าในบ้านโน้นในตำบลโน้นมีสตรีหรือบุรุษประสบทุกข์ปางตายหรือตายเขาสลดใจถึงความสังเวชเพราะฟังข่าวนั้นจึงเริ่มบำเพ็ญความเพียรโดยอุบายแยบขายอุทิศกายใจทำให้แจ้งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งทั่วถึงด้วยปัญญาเรากล่าวเปรียบบุรุษอาชนัยผู้เจริญนี้ว่าเหมือนม้าอาชนัยประเภทที่หนึ่งนี่แค่เห็นเงาก็กลัวแล้วประเภทที่หนึ่งนี่ก็ฟังข่าวว่าไปบ้านโน้นมีบุรุษได้รับทุกข์มากแล้วก็ตายก็เลยเริ่มทำความเพียรบุรุษอาชาในบางคนในโลกนี้ได้ฟังข่าวว่าในบ้านโน้นตำบลโน้นมีสตรีหรือบุรุษประสบทุกข์มากหรือตายไปแล้วแต่คือไม่ได้ฟังข่าวประเภทที่สองนะไม่ได้ฟังข่าวนะแต่เห็นกับตาเลยว่าสตรีหรือบุรุษบางคนเนี่ยเป็นทุกข์มากแล้วก็ตายไปต่อหน้าเลยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยก็เลยสลดใจถึงความสังเวชเพราะเห็นเขาตายหรือว่าเขาได้รับทุกข์มากและเขาก็ตายจึงเริ่มบำเพ็ญความเพียรโดยบายเงียบขายอุทิศกายใจทำให้แจ้งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งทั่วถึงด้วยปัญญาเรากล่าวบุรุษนี้เปรียบเสมือนอาชาในม้าอาชาในประเภทที่สองประเภทที่สามบุรุษอาชาในประเภทที่สามบางคนในโลกนี้ไม่ได้ฟังข่าวว่ามีใครตายแล้วก็ไม่เห็นสตรีบุรุษอะไรที่ถึงความทุกข์แล้วก็ตายแต่
ญาติสาโลหิตของเขาประสบทุกข์หรือตายคือใกล้ตัวเข้ามาแล้วนะใกล้ตัวมาแล้วประเภทที่สองนั่นเห็นคนตายแต่ว่าเขาไม่ใช่ญาติไม่เกี่ยวอะไรกับเราก็เริ่มตั้งความเปลี่ยนประเภทที่สามนี่ไม่ได้เห็นนะไม่ได้เห็นคนอื่นตายนะแต่ว่าเห็นญาติของเราเนี่ยแหละเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่ป้านะอาญาติสาโลหิตพี่น้องวงวานมิตรสหายคนใกล้ตัวประสบความทุกข์มากมายแล้วก็ตายเขาสลดใจแล้วก็ถึงความสังเวชเพราะเห็นเหตุการณ์นั้นจึงเริ่มความเพียรโดยบายแยบขายอุทิศกายใจทำให้แจ้งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งทั่วถึงด้วยปัญญาเรากล่าวเปรียบเทียบบุรุษอาชาในนี้ว่าเหมือนม้าอาชาในประเภทที่สามเนี่ยจึงคือประเภทสามไม่ถูกตักแทงจนถึงถึงผิวหนังเลยนะทะลุผิวหนังกันไปแล้วโดนเนื้อแหละเจ็บเปรียบเทียบว่าถ้าเราเห็นคนอื่นตายเนี่ยเราจะสลดไหมเฉยๆคนอื่นตายนี่ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยเฉยๆแต่พอญาติตายนี่พ่อแม่ตายพี่น้องตายคนใกล้ชิดตายโอ้สลดเลยมันใกล้ตัวมาแล้วนะใกล้เราเข้ามาทุกทีแล้วนะก็เลยสลดนี่ประเภทที่สี่บุคคลบุรุษอาชาในบางคนผู้เจริญในโลกนี้ไม่ได้ฟังข่าวว่ามีใครตายแล้วก็ไม่เห็นว่าคนอื่นตายและญาติของตัวเองญาติสาโลหิตของตัวเองก็ไม่ได้ตายแต่ว่าตัวเองนี่แหละประสบเวทนาทั้งหลายอันมีในร่างกายของเรานี่แหละเป็นทุกข์กล้าแข็งเจ็บปวดเผ็ดร้อนไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจพรากชีวิตเนี่ยพรากชีวิตหมายความว่าโอ้โหมันเจ็บเหมือนก็ว่าใจจะขาดเลยโยมเคยปฏิบัติแล้วมันเจ็บมันปวดไหมมันเหมือนกับใจจะขาดเลยนะหัวใจจะหยุดเต้นนะคำว่าพรากชีวิตนะมันไม่ได้พรากนะเอาเวทนานี่เวทนาจากการปฏิบัตินะไม่ตายนะแต่ว่ามันก็จะปวดมากทุกทรมานเนี่ยเหมือนก็ว่าใจจะขาดเนี่ยได้รับทุกขเวทนากล้าแข็งอย่างนั้นเนี่ยสลดใจถึงความสังเวชเพราะประสบทุกข์เพราะเวทนาจากการปฏิบัติจึงเริ่มบำเพ็ญความเพียรโดยบายเยียบขายอุทิศกายใจทำให้แจ้งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งซึ่งทุกข์โดยด้วยปัญญาเห็นแจ้งแทงตลอดทั่วถึงด้วยปัญญาเรากล่าวบุรุษอาชาในผู้เจริญนี้ว่าเหมือนม้าอาชาในประเภทที่สี่คือถูกแทงจนถึงกระดูกเลยเนี่ยทะลุเนื้อไปถึงกระดูกเลยเจ็บปวดมากนะพระพุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบกับม้าจาอาชนายประเภทที่สี่เนี่ยเหมือนกับโยคีผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสก็จึงเริ่มตั้งความเพียรด้วยบายแยบขายอธิบายตั้งแต่ต้นว่าคนเราเมื่อได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสเนี่ยจึงถึงความสลดใจในที่นี้เขาใช้คำว่าสลดใจภาษาบาลีว่าโสเตนะสังวิชติสังเวคังอาปัชติเขา
สลดใจแล้วก็ถึงความสังเวชเพราะได้รับทุกขเวทนานั้นสังวิโคโยนิโสปทหติเป็นผู้สลดใจย่อมเริ่มตั้งความเพียรโดยบายแยบขายปทหตินะตั้งความเพียรนะโยนิโสโดยบายแยบขายปหิตาโตเป็นผู้มีตนอันส่งไปแล้วสัจฉิกโรติย่อมกระทำให้แจ้งปรมัตถสัจจังซึ่งปรมัตถสัจจะกายเยนะเจวะด้วยนามกายนั่นเถียวอติวิชะปัสสติย่อมเห็นแจ้งแทงตลอดปัญญายะด้วยปัญญาเนี่ยอ้างสัพพลีเพื่อจะให้ญาติโยมได้มีความเชื่อมั่นว่ามีบาลีประกอบนะถ้าโยมพอแท้หรือว่าไม่เข้าใจในสภาวะว่าทำไมมันต้องมาเจ็บปวดมากมายอะไรขนาดนี้เนี่ยนั่นแหละมันก็ต้องสังวิโคก่อนดิตลอดใจก่อนดิเอามันไม่เจ็บไม่ปวดมันก็เหมือนม้าที่มันไม่ได้ถูกประตักแทงเนี่ยแล้วมันจะรู้สึกไหมนะม้ามันอยู่ดีๆนี่มันจะรู้สึกไหมมันต้องเอาประตักแทงมันถึงจะยอมมันถึงจะยอมทำตามให้ทำอะไรมันก็ทำเอาไม่ลงโทษมันมั่งเนี่ยมันก็ดื้อม้าเนี่ยไม่ฝึกมันก็ไม่รู้ว่าจะให้มันทำอะไรเหมือนกันโยคีก็เหมือนกันมันก็ต้องเจอเวทนาจะคิดแบบพรากชีวิตเลยนะเหมือนจะใจจะขาดเลยนะแสดงว่ามันเจ็บปวดมากนั่นแหละมันเหมือนโดนประตักแทงจนทะลุเข้าไปถึงกระดูกเลยเจ็บขนาดไหนนะกระดูกจะแตกนะใจจะขาดนี่แหละมันต้องสังวิโคก่อนถ้าไม่สังวิโคแล้วมันไม่สลดมันไม่สำนึกไม่ถึงความสังเวชมันก็ไม่ตั้งความเพียรด้วยบายอันแยบคายก็เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าว่าเนี่ยสลดยังไงอธิบายขยายความทำไมต้องสลดสลดยังไงสลดว่ารูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์เพราะอะไรเป็นทุกข์เพราะเรามีรูปนามขันธ์ห้าถ้าเราไม่มีรูปนามขันธ์ห้าทุกข์มันจะมาจากไหนทุกข์มันอาศัยรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันมีธาตุทั้งสี่มีเวทนา มีสุขเวทนาทุกขเวทนาแล้วก็โสมนัสโทมนัสอุเบกขาถ้าโดยย่อก็สุขทุกข์อุเบกขาโดยพิสดารก็มีโสมนัสโทมนัสสุขนี่สุขทางกายทุกข์ก็ทุกข์ทางกายถ้าโสมนัสนี่สุขทางใจโทมนัสก็ทุกข์ทางใจแล้วก็อุเบกขาก็เฉยเฉยถ้าปฏิบัตินี่เป็นทุกข์ทางกายเนี่ยเป็นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นทางกายมันเจ็บมันปวดเนี่ยมันเจ็บปวดกายเนี่ยมันดีกว่าไหมมันดีกว่าเจ็บปวดใจนะถ้ามันโทมนัสนี่มันมันหนักนะถือว่าอาจจะทนไม่ไหวนะถ้าเจ็บกายเนี่ยมันทนได้นะแต่ถ้าเจ็บใจเนี่ยมันทนไม่ได้ทนยากเจ็บกายเนี่ยสมมติเรานั่ง
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยมันเจ็บมันปวดเนี่ยมันทนได้นะพอทนไปมันนึกโดนมันหายไปแล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันก็ดีอะดิสบายแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วมันเกิดขึ้นดับเร็วเรามองเห็นความเกิดขึ้นและความดับของมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วนี่แหละเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกขังมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์แล้วมันเป็นไงต่อมันก็ไม่เที่ยงพอมันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ดับไปดับไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาเกิดขึ้นใหม่มันก็เกิดดับเกิดดับนี่แหละเราเห็นความเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าว่าโอ้มันไม่เที่ยงนะลองตั้งข้อสังเกตดูให้ดีว่าเวทนาที่มันเกิดเนี่ยมันมันอยู่ในระดับเดียวไหมมันไม่อยู่ในระดับเดียวนะมันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงเดี๋ยวมันก็ย้ายไปย้ายมานี่เราพิจารณาว่ามันไม่เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นตัวเราของเราอันนี้แหละก็คือสังวิกสังวิกวิโกเนี่ยสลดก่อนต้องสลดก่อนถ้าไม่สลดเนี่ยมันก็ไม่พุ่งเป้าไปคือจิตมันไม่ได้ถูกฝึกน่ะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทันโตเศรษโธมนุษย์เสตุเนี่ยทันโตเศรษโธมนุษย์เสตุบุคคลผู้ฝึกแล้วทันโตนี่นะเศรษโธเนี่ยเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์อ่ะมนุษย์เสตุอ่ะมันต้องฝึกถ้ามันไม่ฝึกมันเหมือนม้าที่ไม่ได้รับการฝึกม้าที่ไม่ได้รับการฝึกมันก็เป็นม้าในทุ่งนาใช้การอะไรไม่ได้เลี้ยงไว้ทำไมม้าในทุ่งนาเนี่ยเลี้ยงเอาไว้กินเนื้อเอาไว้ลากรถแต่ถ้าม้าที่ถูกฝึกเนี่ยสมควรแกเป็นม้าของพระราชาเขาเรียกว่าม้าอาชาไนม้าที่ฝึกแล้วมันมีค่ามากจะให้มันทำอะไรมันก็ทำให้มันวิ่งมันก็วิ่งให้มันย่องมันก็ย่องนะมันจะทำตามคำสั่งของเจ้านายม้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าม้าอาชาไนที่ได้รับการฝึกมาอย่างดีย่อมมีราคาควรแก่เป็นพาหนะสำหรับทรงของพระราชาพระราชาจะทรงม้าตัวไหนเนี่ยม้าตัวนั้นต้องม้าที่ดีที่สุดวิ่งเร็วที่สุดฉลาดที่สุดแสนรู้ที่สุดม้าตัวนั้นน่ะจึงเป็นม้าพาหนะสมควรเป็นเครื่องทรงของพระราชาส่วนม้าดื้อว่าไม่ฟังไม่ได้รับการฝึกมันก็ไม่มีค่าอะไรก็เป็นม้าตามทุ่งนาไปม้าธรรมดาธรรมดาโยมอยากจะเป็นม้าอาชาไนหรืออยากจะเป็นม้าที่มันธรรมดาธรรมดาอยู่ตามทุ่งนาเนี่ยอยากจะเป็นม้าอาชาไนมันก็ต้องฝึกกายใจให้เข้มแข็งฝึกใจให้มันนิ่งมุ่งไปคือพระนิพพานหมายถึงเราเดินทางด้วยใจเราเดินทางด้วยใจนะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคือบำเพ็ญเพียรทางใจเดินทางด้วยใจไปด้วยใจแล้วไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปเรียกว่าอมตะมหานิพพานสู่ทิศที่ไม่เคยไปไม่มี
ใครไปได้ด้วยยานหรือพาหนะใดๆบุคคลผู้ฝึกแล้วย่อมไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปที่คนอื่นไม่สามารถไปได้ด้วยยานใดๆจะเป็นเครื่องบินจะเป็นเรือหรือจะเป็นรถไฟฟ้าหรือจะเป็นเรือดำน้ำก็ไม่สามารถไปได้ทิศที่ไม่เคยไปเนี่ยคือพระนิพพานเนี่ยผู้ที่ฝึกตนแล้วไปได้ด้วยโสดาปฏิมักขสกทาคามิมักอนาคามิมักและอรหัตมักญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเรื่องของปโตทสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบม้าอาชาไน4ประเภทกับบุรุษผู้อาชาไนผู้เจริญในนี้เขาใช้คำว่าพัทโทรปุริสาชานิโยบุรุษอาชาไนผู้เจริญอธิบายขยายความว่าโยคีผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานต้องได้รับการฝึกกายฝึกใจให้เป็นผู้มั่นคงทั้งกายและใจกายนิ่งจิตนิ่งเห็นไหมว่าคนที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็จะนั่งนิ่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงหลายชั่วโมงเขาก็นั่งนิ่งอยู่งั้นเนี่ยไม่กระดุกกระดิกเพราะเขาฝึกมาแล้วอย่างโชคโชนเวทนามันดับไปหมดแล้วความเจ็บความปวดมันไม่มีแล้วมันดับไปหมดแล้วเขาจึงนั่งนิ่งๆอย่างนั้นได้เป็นหลายๆชั่วโมงนี่ก็คือบุรุษอาชนัยผู้เจริญผู้ได้รับการฝึกมาแล้วนี่ภายนอกนะกายนิ่งจิตนิ่งกายนิ่งคือกายปัตติกายสงบจิตตปัตติจิตสงบจิตนิ่งนิ่งคือมันไม่ซัดสายเพราะจิตมันได้รับการฝึกแล้วอย่างโชคโชนเพราะมันโดนประตักแทงมันโดนตักแทงมาแล้วมันถึงจะเป็นม้าที่ดีได้ผู้ปฏิบัติมันก็ต้องผ่านเวทนาอย่างแสนสาหัสมาแล้วมันถึงจะนิ่งได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ยก็ข้ออุปมาอุปไมยในการที่ทำไมต้องสังเวชทำไมต้องสลดถ้าไม่สลดแล้วจะเห็นธรรมะได้ยังไงไม่เห็นทุกข์เห็นทุกข์ถ้าเราเห็นแต่สุขเห็นแต่โสมนัสอย่างนี้ก็ยังก็ไม่สลดเลยดิแล้วทุกคนต้องสลดไหมบางคนก็ไม่สลดในกรณีนี้ที่เขาพูดบอกว่าสลดเวลาเราสลดเนี่ยเราให้เข้าใจในสภาวะว่ามันต้องสลดมันต้องสังเวชมันต้องมีมั่งแหละมีมากมีน้อยสลดสังเวชยังไงอย่างน้อยก็มีความคิดเรามีความ
คิดว่ายังไงถึงจะได้มาปฏิบัตินะคนเราอยู่ดีๆจะมาปฏิบัติเนี่ยมันก็อาจจะมีแต่ว่ามันต้องมีความคิดอะไรบางอย่างกระตุ้นเตือนปุพเพกตปุญญาตาบุญที่สั่งบารมีที่สั่งสมไว้ในอดีตเนี่ยตักเตือนให้มาปฏิบัติหรือบางคนก็มีคนอื่นชักชวนมาปฏิบัติเขาชักชวนปฏิบัติอันนั้นก็เรื่องของคนชักชวนแต่ว่าเราตัวเราเองเนี่ยจะปฏิบัติหรือเปล่าอ่ะถ้าใจเราปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่ต้องกลัวอะไรคนอื่นชักชวนมาก็จริงอ่ะแต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติแล้วมันมีแรงบันดาลใจอะไรให้ปฏิบัติเราต้องปฏิบัติเพื่ออะไรต้องการอะไรนี่แหละก็คือสลดแหละอธิบายขยายความอ่ะสลดลักษณะคิดว่ามันสลดเนี่ยมันสลดยังไงเราเห็นทุกข์ในรูปนามขันธ์ห้าของเราทุกข์เป็นสภาวะบีบคั้นทุกข์เป็นสภาวะที่เร่าร้อนทุกข์เป็นสภาวะที่ปรุงแต่งทุกข์เป็นสภาวะที่แปรปรวนในลักษณะของทุกข์อัตของทุกข์มันมีลักษณะ4ประการเนี่ยมันบีบคั้นยังไงบีบคั้นว่าทำไมเราต้องมาทำสิ่งนี้ทำไมเราต้องมาเป็นอย่างนี้ทำไมเราต้องมาลำบากทำไมเราต้องมาเจ็บมาปวดทำไมเราต้องมาเกิดแล้วมันก็เป็นทุกข์ถ้าคนเห็นว่าเราเป็นทุกข์ในรูปนามขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์เนี่ยแสดงว่าเห็นทุกขอริยสัจเห็นความจริงคือทุกขอริยสัจเนี่ยความจริงที่ประเสริฐคือทุกขังอริยสัจจังเนี่ยทุกเป็นความจริงที่ประเสริฐเนี่ยทุกขังอริยทุกขังคำหนึ่งอริยคำหนึ่งสัจจังคำหนึ่งทุกขังอริยสัจจังทุกเป็นความจริงที่ประเสริฐถ้าเราปฏิบัติแล้วเห็นทุกข์คือเราเห็นแล้วนี่ทุกข์อีทังทุกขังอริยสัจจังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอีทังทุกขังอริยสัจจังนี่ทุกข์คือความจริงอันประเสริฐถ้าเราคือเอาเห็นคือเราเห็นทุกขอริยสัจในอริยสัจสี่คือความจริงที่ประเสริฐคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเราเห็นแล้วเมื่อเห็นแล้วต่อไปทำยังไงมันทุกข์เนี่ยมันบีบคั้นเนี่ยเป็นสภาวะที่ชัดเจนที่สุดในบรรดาสภาวะเนี่ยทั้งสี่เนี่ยเพราะว่ามันบีบคั้นเนี่ยมันบีบมันเป็นไงเมื่อเราถูกบีบมันบีบมันจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานยิ่งต้องให้ทำสิ่งนั้นถ้าไม่ทำมันก็จะบีบบีบแน่นเข้าไปอีกบีบแน่นยิ่งอีกแน่นจนเราทนไม่ไหวต้องทำสิ่งนั้นนี่แหละทุกข์ก็คือสภาวะบีบเนี่ยมันบีบนะบีบหัวใจเนี่ยมันบีบหัวใจ
สังเกตดูสิว่ามันบีบหัวใจไหมทุกเนี่ยพ่อตายแม่ตายนี่บีบไหมมันบีบหัวใจไหมใจมันจะขาดเลยไหมคนที่เรารักตายบางคนลูกตายอย่างเงี้ยโอ้โหลูกก็มีคนเดียวผลที่สุดลูกก็มาตายแล้วมันบีบไหมนะมันบีบหัวใจไหมนั่นแหละมันบีบแหละทุกมันบีบเนี่ยทำไมเรายอมให้มันบีบฉันจะไม่ยอมให้ทุกมันมาบีบเราอีกแล้วฉันจะกำจัดมันละมันไปทิ้งเสียไม่ยอมให้มันบีบอีกแล้วเราจะละรูปนามกันห้าไปเลยไม่มีรูปนามกันห้าเลยในเมื่อมันไม่มีรูปนามกันห้าแล้วมันจะบีบอะไรก็ไม่มีมันไม่มีอะไรให้บีบบีบก็บีบไปดิเราก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรมันไม่บีบหรอกถ้าจิตใจมันไม่เจ็บไม่ปวดมันก็คือมันไม่บีบทุกมันบีบพอบีบแล้วก็ไงเร่าร้อนดิ้นรนกระเสือกกระสนแล้วก็ปรุงแต่งผลที่สุดมันก็แปรปรวนเราพอเรานั่งปฏิบัติเราจะเห็นว่ามันดับไปแล้วไอ้ที่มันทุกข์เนี่ยมันดับไปแล้วแต่มันดับเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ถ้ามันดับแล้วมันไม่เกิดเขาเรียกว่านิโรธนิโรธคือความดับที่ถึงความดับแล้วไม่เกิดขึ้นอีกเรียกว่านิโรธถ้าดับแล้วมันเกิดขึ้นอีกมันยังไม่ใช่นิโรธนิโรธมันต้องดับแล้วไม่เกิดขึ้นอีกเหมือนกิเลสที่เราละได้โสดาปฏิผลละสังโยชน์ได้สามเนี่ยละได้แล้วสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลปตะปรามาสละสังโยชน์ได้สามเนี่ยละแล้วไม่เกิดขึ้นอีกนั่นแหละนิโรธคือความดับที่ไม่เกิดขึ้นอีกญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเรื่องของมาโตพระสูตรเนี่ยเขาก็พูดถึงปตักแต่ความจริงปตักในที่นี้มันเป็นปตักคือทุกในวัฏฏะมันทิ่มแทงมันบีบคั้นปตักมันทิ่มแทงอย่างเดียวนะแต่ทุกนี่มันบีบคั้นด้วยนะในคำว่าสังเวชเราจะเขียนได้สองอย่างสังจะเขียนว่าสังเวคะสับบาลีว่าสังเวคะสังเวชก็มาจากศัพท์ตัวเดียวกันมาจากสังวิชะธาตุในความกลัวกังวลปั่นป่วนตื่นเต้นความรู้สึกที่เกิดขึ้นความทุกข์เนี่ยสังเวชสังเวชนียะสังเวชนียสถานโยมเคยได้ยินว่าสังเวชนียสถานสี่ตำบลพระพุทธเจ้าให้ไปกราบไหว้เพื่อให้เกิดสังเวชสังเวชแล้วยังไงต่อเมื่อสังเวชแล้วก็ปารบความเพียรด้วยอุบายอันแยบขายยังไงอธิบายขยายความว่าเมื่อเห็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะเกิดสังเวชโอ้พระพุทธเจ้าประสูติในที่นี้หนอแล้วก็เดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้า
ไม่อยู่แล้วปรินิพพานไปแล้วพระเจ้าตรัสรู้ในที่นี้เดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วปรินิพพานไปแล้วพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกในที่นี้เดี๋ยวนี้พระเจ้าไม่อยู่แล้วปรินิพพานไปแล้วที่พระเจ้าปรินิพพานพระพุทธเจ้าปรินิพพานในที่นี้หนอขนาดพระพุทธเจ้ายังปรินิพพานรูปนามขันธ์ห้าของพระพุทธเจ้ายังต้องเสื่อมสลายไปและจะมีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนพระพุทธเจ้าตรัสรู้มากี่พระองค์แล้วตรัสรู้มาแล้วก็สอนประชาชนแล้วก็ปรินิพพานอยู่มาก็พระพุทธเจ้าองค์รูปองค์อื่นก็มาตรัสรู้แล้วก็มาสอนแล้วก็มาปรินิพพานก็เป็นอยู่แต่อย่างเงี้ยก็คือที่พระพุทธเจ้าสอนว่ารูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงไม่ทุกข์ไม่ใช่ตัวตนแล้วพระพุทธเจ้ารูปนามขันธ์ห้าของพระพุทธเจ้าก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนแล้วก็มันสลายไปแล้วหายไปแล้วไม่มีแล้วรูปนามขันธ์ห้าของพระพุทธเจ้าก็ไม่เหลือแล้วถ้าพระพุทธเจ้าไม่ปรินิพพานแสดงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าที่สอนว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็ไม่เป็นความจริงอยู่ดีก็ต้องเป็นไปตามนั้นรูปนามขันธ์ห้าของพระพุทธเจ้าก็ต้องเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะก็ถึงเวลาหมดพระพุทธเจ้าของเราทรงพระชนมายุ80ก็หมดเขาเรียกว่ามันใช้การไม่ได้แล้วมันหมดอายุก็เสื่อมไปสลายไปด้วยวัยอันสมควร80ก็สมควรนะ80ก็ในคนยุคนี้นะคนก็สิ้นอายุไข80ก็เป็นไปตามนั้นนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคราวนี้ว่าถ้าเราจะมีได้รับความสลดสังเวชอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่มันจะสลดมาจากอะไรมันจะสังเวชมาจากอะไรก็ให้นึกถึงว่าอ๋อนี่สินะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังวิโคโยนิโสปทหติบุคคลนั้นย่อมสลดใจสังเวชสลดใจสลดใจเนี่ยอย่าไปสลดอยู่นานนะอย่าไปสลดนานต้องรีบเปลี่ยนสภาวะทันทีถ้ารู้ว่าเราสลดใจเนี่ยอย่าไปสลดนานสลดนานไม่ดีต้องไปเลยโยนิโสปทาติเลยสลดนานเนี่ยมันเหมือนช้างติดลมโยมเคยเห็นไหมช้างติดลมมันช้างมันลงไปกินน้ำในหนองแล้วหนองดินมันเหลวมันก็เลยขึ้นไม่ได้นี่เขาเรียกว่าช้างติดลมมันขึ้นไม่ได้ผู้ปฏิบัติก็เหมือนกันสลดจิตมันตกมันขึ้นไม่ได้อย่าไปปล่อยไว้นานต้องรีบขึ้นมานะรีบทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันขึ้นมาให้ได้เหมือนช้างติดลมมันพยายาม
พยายามดิ้นแล้วก็วิธีที่จะให้ช้างขึ้นมาจากลมทำไงโบราณเขาก็ตีเคาะตีกลองศึกช้างนี่มันเป็นช้างศึกพอมันติดลมเนี่ยมันขึ้นไม่ได้พอตีกองศึกแค่นั้นแหละมันโดนผลุงเลยมันเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนก็ไม่รู้มันดีดตัวขึ้นเลยตีกองศึกตีกองสงครามช้างมันดีดตัวขึ้นเลยขึ้นมาจากลมได้นี่แหละก็คือช้างมันถูกฝึกมาอย่างดีแล้วเหมือนกับโยคีผู้ปฏิบัติเนี่ยฝึกมาอย่างดีแล้วพอจิตตกมันเกิดสลดสังเวชเกิดทุกข์ใจโทมนัสเนี่ยนะอย่าไปปล่อยไว้นานนะปล่อยไว้นานไม่ดีนะต้องรีบขึ้นมาเหมือนช้างจิตลมต้องรีบขึ้นมานะอย่าไปแช่อยู่ในนั้นนานยิ่งติดนานเดี๋ยวขึ้นไม่ได้เนี่ยแล้วก็โยมจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะโรคซึมเศร้าอยู่ดีๆก็เป็นเฉยเลยโรคซึมเศร้าก็เป็นคนพ่อแม่ก็มีฐานะดีมีฐานะก็เป็นคนรวยถ้าเป็นโรคซึมเศร้าได้อย่างไรมันเป็นเองนี่แหละเขาบอกว่ามันสลดเนี่ยมันสลดแล้วมันจะทำไงมันก็ต้องโยนิโสปทาติสิตั้งความเพียรโดยใบแยบคายรีบกระโจนขึ้นมานะอย่าไปสลดนานนะเดี๋ยวมันกลายเป็นโรคซึมเศร้านะมันเหมือนช้างที่ติดลมแล้วก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วมันไงมันก็ตายอยู่ในลมมันเนี่ยมันขึ้นไม่ได้เพราะนั้นพอติดลมปั๊บต้องรีบกระโดดกระโจนขึ้นมาเลยมันไปแช่นานเดี๋ยวขึ้นไม่ได้มันโคลนมันดูดลึกลงไปเรื่อยแล้วก็ไม่มีแรงดีดขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระสูตรนี้อธิบายขยายความเพื่อให้รู้ตัวว่าถ้าสังวิโคเมื่อไหร่นะสลดเมื่อไหร่นะต้องรีบดีดตัวขึ้นมาทันทีนะโยนิโสปทาติตั้งความเพียรโดยใบแยบคายทันทีอย่าไปปล่อยไว้นานไม่ดีผู้ปฏิบัติก็เหมือนกันมันก็ต้องมีจิตตกจิตเกียจค้านท้อแท้ท้อถอยเบื่อหน่ายเนี่ยต้องรีบกระโจนขึ้นมาทันทีนะบอกว่าไอ้อันนี้ไม่ดีนะต้องรีบละมันไปเสียนะตั้งความเพียรดูใบแยบคายนะเพื่อจะมีตนอันส่งไปแล้วตัดชิกโรติย่อมทำให้แจ้งปรมัตถสัจจังซึ่งปรมัตถสัจจะกายเยนะด้วยนามกายญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทำให้แจ้งด้วยนามกายแล้วก็ต่อว่าเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นถ้าสลดแสดงว่าใกล้แล้วมันใกล้ที่จะถึงฝั่งแล้วกระโจนขึ้นมามันก็ถึงฝั่งแล้วเหมือนกันปฏิบัติไปเนี่ยพอจิตมันตกจิตมันสลดมันเศร้ามันเบื่อหน่ายมันท้อแท้นะกระโจนขึ้นมามันก็ขึ้นฝั่งได้แล้วมันใกล้ฝั่งแล้วโจนขึ้นมามันก็ฝึกขึ้นฝั่งได้นะเพราะว่าพอสังวิโคตลดใจ
ลดใจเพราะอะไรเห็นคนตาย เห็นญาติตาย เห็นคนโน้นตายคนนี้ตาย เราไม่ตายเราจะไม่ตายเราจะต้องนิพพาน เราจะไม่มาเกิดแล้วอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่าสลดแล้วก็ตั้งความเพียรโดยบายแยบคายพอตั้งความเพียรโดยบายแยบคายก็มีตนอันทรงไปแล้วย่อมทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกาย รู้แจ้งเห็นจริงด้วยปัญญาก็ถึงจุดมุ่งหมายคือพระนิพพานที่ตั้งไว้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ฟังปโตภสูตรแล้วก็สงสัยก็ไปพิจารณาเพิ่มเติมในข้อคิดที่มันยังไม่เข้าใจอ่านให้ละเอียดอันนี้อ่านตำราก็สู้ปฏิบัติไม่ได้นะปฏิบัตินี่แหละมันของจริงต้องเห็นต้องเห็นจริงเวทนามันต้องเจอจริงๆมันถึงจะรู้ว่ามันจะปวดขนาดไหนนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะในเมื่อพอแท้พอถอยสังวิโคแล้วก็อย่าไปปล่อยไว้นานต้องรีบละมันไปเลยนะตั้งความเพียรโดยใบแยบคายแล้วเพื่อทำให้แจ้งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและรู้แจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาสำหรับวันนี้การบรรยายในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาฟังธรรมบรรยายในวันนี้ขอท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีอายุยิ่งยืนยาวนานเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4ประการเกือยุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเทินสาธุสาธุสาธุค่ะวันนี้มีสมาชิกเข้ามา6 คนนะคนก็สมาชิกก็หน้าเดิมๆนะแต่ไม่เป็นไรโยมพจมานบันทึกไปแล้วใช่ไหมฮัลโหล